นี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire สำหรับคอร์สนี้ครับเราจะจัด2รอบละ2วันรอบแรกครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส1:09 น.และเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระคุณผู้ฟังครับผมจะมีวิชาหนึ่งถ้าคุณผู้ฟังสามารถรู้วิชานี้ได้ท่านจะพิชิตใจคนได้ท่านจะมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นคิดว่ามันเป็นปัญหาท่านจะสามารถดึงศักยภาพของคนได้ทั้งคนอื่นและตัวท่านเองนี่คือสิ่งที่เรียกว่าพลังแห่งการตั้งคำถามครับสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับเรามาลองดูแบบนี้กันถ้าผมจะใช้พลังแห่งการตั้งคำถามผมจะให้คุณผู้ฟังค้นพบพลังนั้นด้วยตัวเองทุกท่านครับหากในชีวิตนี้ท่านไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยอะไรคือนิยามความสำเร็จของคุณผู้ฟังครับเห็นพลังที่เกิดขึ้นในตอนที่ผมใช้คำถามเมื่อกี้ไหมครับผมไม่ได้ตอบหรือไม่ได้แนะนำอะไรเลยทีนี้ครับสมมติคุณผู้ฟังนั่งอยู่ตรงหน้ากับผมแล้วคุณผู้ฟังเจอปัญหาบางอย่างอยากจะประสบความสำเร็จผมจะมี2ทางเลือกให้1คือให้คำแนะนำคุณผู้ฟังจะต้องมีวินัยจะต้องออกกำลังกายจะต้องดูแลสุขภาพดูแลความคิดอ่านหนังสือบ่อยๆนี่คือทางเลือกที่1กับทางเลือกที่2ไหนคุณลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นคุณถึงจะบอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วและเหตุผลอะไรคุณถึงเลือกสิ่งนั้นเป็นความสำเร็จเล่าให้ผมฟังหน่อยและทีนี้ครับเมื่อกี้ผมให้คุณผู้ฟังตอบจริงๆได้เลยนะครับคำถามต่อไปที่ผมจะใช้กับท่านครับแล้วคุณคิดว่ามีกระบวนการอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้ตัวท่านเข้าใกล้เป้าหมายนั้นมากขึ้นคุณผู้ฟังเห็นความแตกต่างไหมครับรูปแบบแรกหรือบริบทแรกคือให้คำแนะนำเป็นเมนเทอร์หรือเป็นครูคอยบอกให้ทำนั่นทำนี่เลยแต่รูปแบบที่2คือการที่ผมเป็นคนที่คอยตั้งคำถามให้คอยเค้นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณผู้ฟังและนี่ครับคือพลังแห่งการตั้งคำถามยินดีต้อนรับเข้าสู่ The New World ครับเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันผมมีโอกาสได้ทำหนังสือเล่มนี้ในช่วงประมาณปีที่แล้วนะครับและผมเองก็มีโอกาสได้มาขัดเกลาทักษะนี้อีกรอบหนึ่งแต่ส่วนนี้ค่อยว่ากันครับผมจะพาคุณผู้ฟังกลายเป็นนักตั้งคำถามชั้นยอดแต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูตรงนี้กันก่อนครับการตั้งคำถามคืออะไรและทำไมมันสำคัญและถ้ามันสำคัญจริงๆทำไมมีแค่คนส่วนน้อยที่รู้สิ่งนี้เฟสแรกครับการตั้งคำถามเปลี่ยนชีวิตคุณได้ผู้เขียนท่านนี้ครับเขาเริ่มต้นแบบนี้การตั้งคำถามคือพลังที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างสิ้นเชิงผมขอให้คุณผู้ฟังหยิบยกปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วขอให้คุณผู้ฟังถามคำถามนี้ดูครับจะต้องทำอย่างไรเพื่อทำให้สถานการณ์หรือปัญหานี้ดีขึ้นกว่าเดิมผมเชื่อว่าพอเราถามคำถามนี้เราจะเริ่มมองเห็นโอกาสมากขึ้นในขณะที่คนไม่ประสบความสำเร็จครับหรือคนที่รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวในชีวิตเขาอาจจะตั้งคำถามก็จริงแต่เขาจะตั้งคำถามประเภทที่ว่าทำไมเรื่องแบบนี้จะต้องเกิดกับเราด้วยทำไมสิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้หากเป็นการทำงานหรือการทำธุรกิจทำไมเศรษฐกิจจะต้องเป็นแบบนี้ทำไมประเทศนี้จะต้องบริหารแย่แบบนั้นแบบนี้รูปแบบการตั้งคำถามมันแตกต่างกันครับเพราะคนที่ประสบความสำเร็จจะตั้งคำถามเพื่อที่จะแสวงหาโอกาส
ดังนั้นผมจะถามคุณผู้ฟังครับการตั้งคำถามที่มันแตกต่างกันจะส่งผลลัพธ์ที่แตกต่างกันจริงหรือไม่จริงครับคุณผู้ฟังเห็นแล้วนะครับว่าการตั้งคำถามมันทรงพลังขนาดไหนคำตอบเมื่อกี้ก็คือจริงนั่นเองสิ่งที่เราได้รู้กันแล้วก็คือการตั้งคำถามที่ดีจะนำมาซึ่งคำตอบที่ดีดังนั้นเราอาจจะยังไม่รู้ครับว่าหนทางในการแก้ปัญหาหรือคำตอบที่เราต้องการรู้จะคืออะไรแต่ถ้าเรารู้วิธีการตั้งคำถามเราจะเริ่มคาดคะเนคำตอบหรือทางออกได้กับส่วนที่สองผมชอบข้อนี้มากคุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่ดูฉลาดไหมครับเป็นคนที่ผู้คนรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเป็นคนมีสาระแล้วคุณก็จะได้รับความเคารพด้วยอยากเป็นคนแบบนั้นไหมครับใช่ครับหากท่านต้องการเป็นคนฉลาดท่านต้องมีความสามารถในการตั้งคำถามครับและไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเฟสที่2ผมจะนำพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้วิธีการตั้งคำถามไปด้วยกันเลยแต่ส่วนนี้จะเป็นส่วนหลักการก่อนเพราะมันสำคัญมากเพื่อที่จะทำให้ท่านเห็นพลังของสิ่งนี้การเป็นคนฉลาดกับการตั้งคำถามทำไมจึงเหมือนกันสมมติคุณผู้ฟังครับกำลังจะไปปรึกษากับใครบางคนแล้วท่านจะต้องไปปรึกษากับคน2คนท่านเอาปัญหานั้นไปปรึกษากับนาย A ครับซึ่งเป็นคนที่1เมื่อท่านปรึกษาเสร็จปุ๊บเขาให้คำแนะนำมาเลยว่าต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้นะกับคนที่2ท่านไปปรึกษาปัญหาเดียวกันเลยครับแต่เขาเริ่มด้วยการถามครับไหนลองเล่าดูหน่อยว่าเหตุการณ์นี้มันพอจะมีข้อดีหรือมีโอกาสอะไรบ้างและคุณตีความหมายเรื่องราวนี้ว่าอย่างไรคุณผู้ฟังคิดว่าอยากจะไปคุยกับใครมากกว่ากันระหว่างนาย A กับนาย B ครับในสถานการณ์จริงนะครับยังจำได้ไหมครับวันที่เราไปปรึกษาอะไรใครสักคนแล้วเขาก็ให้คำแนะนำมาเลยโดยที่เขาเหมือนจะยังไม่ได้ฟังเราจริงๆด้วยซ้ำและหลายครั้งเวลามีใครมาปรึกษาเราให้คำแนะนำหรือเราบอกว่าเขาจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้และสุดท้ายเขาก็ไม่ทำหรือถ้าหนักหน่อยเขาอาจจะต่อต้านสิ่งที่เราแนะนำไปด้วยซ้ำยังจำโมเมนต์นั้นได้ไหมครับมันจึงเป็นเรื่องจริงครับที่การตั้งคำถามที่ดีจะทำให้คุณดูฉลาดแล้วความดูฉลาดนี้เองจะทำให้คุณผู้ฟังพิชิตใจคนได้ลองทำแบบนี้ดูครับผมชาเลนจ์คุณผู้ฟังเลยใครที่มีคนใกล้ตัวนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณแฟนหรือลูกบางครั้งเราอยากให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้เราเลยไปแนะนำเขาและส่วนใหญ่เขาก็มักจะต่อต้านเราลองเปลี่ยนครับในเมื่อใช้คำตอบไม่ได้ผลลองใช้คำถามดูสมมุติผมอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่คนใกล้ตัวผมดูแลสุขภาพพอจะบอกผมได้ไหมครับว่าถ้าเราจะดูแลสุขภาพมีวิธีการอะไรบ้างผมจะถามเขาแบบนี้แล้วก็ถามต่อไปครับแล้วคิดว่าท่านพอจะมีวิธีไหนที่จะทำให้ตัวเองเริ่มต้นดูแลสุขภาพได้เลยตั้งแต่วันนี้ไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยสิทีนี้ครับอะไรก็ตามที่มนุษย์คนนั้นเป็นฝ่ายพูดออกมาเองมันจะฝังลงไปในจิตใต้สำนึกครับและความจริงของจิตวิทยามนุษย์ก็คือเราทุกคนมีกำแพงที่เรียกว่าอีโก้ครับการที่เราจะไปทลายกำแพงด้วยการบอกให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งที่เราพูดจะทะลุกำแพงอีโก้ไม่ได้แต่การตั้งคำถามครับมันจะเปรียบเสมือนการที่สิ่งที่เราพูดมันกระโดดข้ามกำแพงแล้วก็เข้าไปสู่จิตใจของอีกฝ่ายเพราะเมื่อมีคนถามก็ต้องมีคนตอบและก่อนที่เราจะตอบเราก็ต้องคิดนั่นเองเห็นความทรงพลังไหมครับเรามาดูส่วนต่อไปกันในกาลครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกนะครับมีการตั้งคำถามอย่างหนึ่งซึ่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาลนี่คือเรื่องราวของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่คุณผู้ฟังทุกท่านรู้จักกันดี Google ครับในตอนนั้นครับ Google ได้เริ่มต้นทำบริษัทเกี่ยวกับโฆษณาและก็เริ่มให้ความสำคัญกับอินเทอร์เน็ตเพราะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการผลักดันองค์กรของเขาใช่ไหมครับแต่มันมีโปรเจกต์หนึ่งเกิดขึ้นครับซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงโลกไปโดยปริยายและสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดจากการ
ตั้งคำถามบางอย่างครับในตอนนั้นครับเพนพอยต์หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นสำหรับผู้คนก็คือการที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตเราจะต้องไปอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ถ้าคุณผู้ฟังยังทันนะครับไปร้านอินเทอร์เน็ตไปร้านกาแฟหรือไปในบางสถานที่ที่มันมีอินเทอร์เน็ตเราจะยังไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตในทั่วทุกมุมโลกได้เหมือนทุกวันนี้จนกระทั่งในตอนนั้นครับผู้ร่วมงานของ Google เกิดการตั้งคำถามอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ปัญหาของคนก็คือเราจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตได้เพียงแค่บางสถานที่เท่านั้นไม่สามารถใช้ได้ไปทั่วทุกที่ต้องทำอย่างไรล่ะจึงจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทุกจุดบนโลกนี้ได้พวกเราจะต้องทำอย่างไรผู้ร่วมงานของ Google ครับตั้งคำถามนี้ครับซึ่งแน่นอนครับตอนที่พวกเขาตั้งคำถามไม่มีใครรู้คำตอบไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรแต่ด้วยคำถามนี้เองเริ่มทำให้คนได้คิดเริ่มทำให้คนได้มาดูว่าเอ๊ะต้นเหตุของปัญหาจริงๆมันเกิดจากอะไรจนท้ายที่สุดครับเกิดโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Loon ครับโปรเจกต์ Loon หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า Loon Shot ครับมันคือการเอาบอลลูนครับแล้วก็ติดตั้งตัวส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าในรอบแรกใช้บอลลูนครับจนกระทั่งตอนนี้โปรเจกต์นี้ได้พัฒนาจนประสบความสำเร็จและก็สามารถทำให้คนใช้อินเทอร์เน็ตได้ทั่วทุกมุมโลกจากอะไรครับจากการตั้งคำถามครับทีนี้เรามาลองดูแบบนี้กันเราอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องไปคิดพลิกแพลงการเปลี่ยนโลกขนาดนั้นเรามาสร้างชีวิตของเรากันดีกว่าสมมุติคุณผู้ฟังท่านใดมีปัญหาเรื่องสุขภาพและรู้จริงๆว่าการออกกำลังกายการดูแลอาหารการนอนก็เป็นเรื่องสำคัญความจริงก็คือเรารู้อยู่แก่ใจครับว่าการจะดูแลสุขภาพมันจะต้องทำอะไรลองมาตั้งคำถามแบบนี้กันครับจะต้องทำอย่างไรถึงจะสามารถเริ่มต้นสร้างกิจวัตรดูแลสุขภาพได้ตั้งแต่วันนี้จะต้องทำอย่างไรที่จะทำให้สภาพแวดล้อมรอบตัวเอื้ออำนวยต่อการดูแลสุขภาพพอผมถามคำถามนี้บางท่านอาจจะไปดูตู้เย็นของตัวเองอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับจะต้องทำอย่างไรถึงจะเพิ่มคุณภาพการนอนได้และอะไรเป็นปัญหาต่อคุณภาพของการนอนนี่แค่โหมดสุขภาพนะครับหลายท่านอาจจะเริ่มคิดภาพตัวเองเล่นถ่ายโซเชียลมีเดียก่อนที่จะนอนแล้วก็เพิ่งมารู้ตัวว่าอ๋อต้นเหตุที่นอนหลับยากก็เพราะเจ้าโทรศัพท์นี่เองเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกคำตอบอะไรเลยเห็นไหมครับผมแค่ถามทีนี้อีกคำถามหนึ่งครับคุณผู้ฟังอยากจะประสบความสำเร็จคุณผู้ฟังจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างล่ะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมากขึ้นหรืออีกคำถามครับแล้วคุณผู้ฟังจะต้องพาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนแบบไหนที่จะทำให้ตัวเองสามารถผลักดันและก็ได้เรียนรู้มีแรงบันดาลใจและตอนนี้ความสัมพันธ์รอบตัวของท่านได้เอื้ออำนวยให้ตัวท่านประสบความสำเร็จแล้วหรือยังค่อยๆตอบครับทีนี้จบเฟสที่2นะครับคุณผู้ฟังครับในพาร์ทนี้ผมจะใช้คำถามกับทุกท่านเยอะนิดนึงเพราะท่านคือคนเดียวที่รู้ว่ามันทรงพลังขนาดไหนในโลกนี้สุดท้ายแล้วไม่ได้มีคำตอบที่ตายตัวยังจำตอนที่เราเรียนอยู่ในระบบการศึกษาได้ไหมครับส่วนใหญ่ในการทำข้อสอบมันก็มักจะมีคำตอบตายตัวไม่ A ก็ B ไม่ B ก็ C แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นครับมันมีความคลุมเครือหลายอย่างมากการที่เราจะต้องการ certainty หรือความแน่นอนด้วยการมีคำตอบที่ตายตัวมันเป็นไปไม่ได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องที่มันมีอิทธิพลต่อคนหมู่มากแต่การตั้งคำถามเนี่ยแหละครับมันจะทำให้เราพอมองเห็นโอกาสหรือความเป็นไปได้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นและไม่แน่นะครับการตั้งคำถามที่ดีจะทำให้คุณผู้ฟังมองเห็นความเป็นไปได้แบบไม่จำกัดเลยดังนั้นในโลกนี้ไม่มีคำตอบที่ตายตัวส่วนที่สำคัญก็คือเราจะต้องยอมรับความแตกต่างแล้วการตั้งคำถามที่ชาญฉลาดนี้เองจะทำให้เรามองเห็นความแตกต่างนั้นด้วยความสบายใจมากขึ้นและหากต้องการเก่งคนครับท่านต้องตั้งคำถามเป็นครับจะต้องทำอย่างไรล่ะหากเราต้องการฝึกการตั้งคำถามด้วยความที่
หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นของคุณเคนโมงิเป็นรูปแบบการตั้งคำถามที่เหมาะกับวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นแต่ในพาร์ทนี้ผมจะขอนำรูปแบบการตั้งคำถามของ PPC นะครับจากอาจารย์ของผมเองคุณโอมฮารินและเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยว่ากันครับซึ่งการตั้งคำถามแบบ PPC นี่เองมันจะเหมาะกับคนไทยมากๆและคุณผู้ฟังครับส่วนนี้เป็นวิชาที่แพงมากและผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณผู้ฟังและถ้าคุณผู้ฟังเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ท่านก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนรอบข้างได้และเมื่อนั้นสังคมจะเปลี่ยนผมจะส่งต่อวิชานี้ให้คุณผู้ฟังนะครับพร้อมไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกท่านหายใจเข้าลึกๆนะครับเพราะวิชาต่อไปนี้คือศิลปะแห่งการตั้งคำถามทักษะการตั้งคำถามเชิงจิตวิทยามนุษย์ครับอย่างแรกจุดประสงค์ที่เราจะเรียนกันก็คือมันจะทำให้คุณผู้ฟังเก่งคนและก็ตั้งคำถามมองหาโอกาสเป็นข้อแรกคนที่จะพิชิตใจคนได้คือคนที่ตั้งคำถามที่ดีเป็นครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังย้อนกลับไปทบทวนประสบการณ์ของตัวเองนะครับเวลามีใครมาถามอะไรเราก็จะต้องตอบและเมื่อคุณผู้ฟังตอบเสร็จแล้วท่านได้ถามเขากลับหรือไม่ครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติมีคนมาถามผมว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างผมก็อาจจะตอบครับโอ้ช่วงนี้ผมสบายดีมากเลยครับได้ออกกำลังกายได้ทำรายการแล้วก็ได้ทำงานที่ตัวเองชอบถ้าผมจบแบบนี้แสดงว่าผมเป็นคนที่ไม่มีวาทศิลป์และก็ไม่มีเซนส์ในการเก่งคนแต่ถ้าผมตอบอีกแบบหนึ่งครับอ๋อช่วงนี้สบายดีครับแถมยังได้ทำงานที่ตัวเองชอบด้วยแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วคุณล่ะครับช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วถามกลับไปได้ท่านคืออีกคนหนึ่งที่เก่งคนนะครับเพราะสิ่งนี้คือภาพสะท้อนของคนที่มีเซนส์ในการตั้งคำถามการสื่อสารด้วยการสานมิตรภาพมันเปรียบเสมือนการโยนบอลกันไปโยนบอลกันมาหากมีคนโยนบอลให้เราอาจจะรับไว้สักพักหนึ่งเสร็จแล้วเราก็โยนให้เขากลับแต่คนส่วนใหญ่ครับเมื่อรับบอลมาแล้วพูดไม่หยุดตอบคำถามไม่หยุดแถมไม่สนใจเรื่องราวของอีกฝ่ายด้วยเปรียบเสมือนการเก็บบอลไว้คนเดียวและนั่นแหละครับคือต้นเหตุที่ทำให้คนคนนั้นมักจะเจอปัญหาด้านความสัมพันธ์ 1. เขาตั้งคำถามกับผู้อื่นไม่เป็นกับ 2. คนที่ตั้งคำถามไม่เก่งคือคนฟังไม่เก่งครับเห็นไหมครับพลังการตั้งคำถามวิชาการตั้งคำถามสะท้อนจิตวิทยาด้านความเป็นมนุษย์หรือเขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ของคนได้อย่างไม่น่าเชื่อครับนี่คือองค์ประกอบแรกในการที่จะเก่งคนครับผมขอให้คุณผู้ฟังลองทำครับถ้ามีคนใกล้ตัวอยู่นะครับลองเอาคำถามเหล่านี้ไปถามเขาดูวันนี้เป็นอย่างไรบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยผมขอขีดเส้นใต้คำว่าเล่าให้ฟังหน่อยมันทรงพลังมากเพราะมันจะเป็นการเปิดประตูใจคนครับหรือถ้าคุณผู้ฟังต้องการที่จะให้คนรู้สึกดีครับท่านมี2ทางเลือกแรกเดินไปแล้วก็บอกเขาว่าจงมีความสุขเดี๋ยวนี้ใช่ครับมันไม่ได้ผลกับทางเลือกที่2ท่านเดินไปหาใครสักคนแล้วก็ถามว่าไหนวันนี้มีเรื่องอะไรดีๆบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิคุณผู้ฟังคิดว่าวิธีไหนจะได้ผลกว่ากันครับคำถามถูกต้องไหมครับหรือถ้าคุณผู้ฟังต้องการสารสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานหรือเพื่อนร่วมงานของท่านแทนที่จะเอาแต่เล่าเรื่องตัวเองหรือตอบคำถามยาวเหยียดพูดวกไปวนมาลองเปลี่ยนดูครับถ้าผมมีผู้ร่วมงานนะครับผมก็จะถามคำถามนี้บ่อยๆครับช่วงนี้มีเป้าหมายหรือกำลังทำอะไรให้ตัวเองสำเร็จบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิครับคำถามครับเห็นไหมครับตั้งคำถามบ่อยๆครับลองทำดูนะครับเวลาปฏิสัมพันธ์กับใครสักคนคุยกับเขาแล้วก็ใช้คำถามบ่อยๆและผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพนะครับยังจำโมเมนต์ที่เราถามอะไรใครสักคนแล้วเขาก็พูดไม่หยุดพูดวกไปวนมาและเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องของเราเลยรู้สึกแย่ใช่ไหมครับรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าจะต้องฟังอีกนานหรือไม่นั่นแหละครับ
จงถามเขาครับและอีกฝ่ายก็จะรู้สึกดีกับคำถามที่ท่านตั้งเอาไว้นี่คือองค์ประกอบแรกในการตั้งคำถามที่ดี 1. ถามสิ่งที่อีกฝ่ายดูเหมือนจะชอบสมมติคุณผู้ฟังจะไปเจอใครสักคนแล้วรู้ว่าเขาเป็นคนชอบเล่นกอล์ฟคุณอาจจะถามเขาเลยครับหากต้องการเริ่มเล่นกอล์ฟพื้นฐานที่ทุกคนควรรู้คืออะไรเหรอครับพอจะแนะนำผมได้หรือไม่วิธีนี้จะทำให้ท่านพิชิตใจคนได้ครับมันดีกว่าการที่เราเดินไปบอกแล้วก็โชว์พาวว่าเราเคยเล่นกอล์ฟแบบนั้นแบบนี้มาแน่ๆถูกต้องไหมครับแต่ปัญหาก็คือหลายครั้งที่คนมักจะแสดงความรู้ของตัวเองถึงแม้ว่าความรู้นั้นจะไม่ได้จริงก็ตามและมนุษย์ด้วยกันมักจะดูออกครับแต่คนที่เป็นคนพูดมักจะไม่รู้ตัวถามในสิ่งที่อีกฝ่ายน่าจะชอบนี่คือองค์ประกอบตัวที่1องค์ประกอบตัวที่2ถามแล้วปิดท้ายด้วยคำว่าเล่าให้ผมฟังหน่อยสิหรือเล่าให้ฟังหน่อยสิครับอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับไม่มีใครสามารถต้านทานความรู้สึกดีเมื่อได้ยินประโยคที่ว่าเล่าให้ฟังหน่อยสิถ้าเรากำลังถามเรื่องที่ดีนะครับองค์ประกอบตัวต่อไปตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือรู้สึกอะไรอยู่อันนี้เป็นความจริงในการที่จะสานสัมพันธ์กับคนนะครับสมมติคุณผู้ฟังมีคนใกล้ตัวและเขาเครียดบางครั้งเราไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขาแล้วการที่เราไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขาตอนที่เขารู้สึกแย่เนี่ยแหละครับบางทีมันทำให้ปัญหามันใหญ่ขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์ทุกคนต่างต้องการใครสักคนที่มารับฟังและก็ถามคำถามเขาลองเดินไปแล้วก็ถามเขาว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิเห็นไหมครับอันนี้วิชาแพงมากนะครับลองเอาไปใช้ดูกับคำถามชุดสุดท้ายที่ผมจะชอบใช้สมมติคุณผู้ฟังไม่รู้ว่าจะตั้งคำถามอะไรดีคุณผู้ฟังกำลังคุยเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งอยู่ลองปิดท้ายด้วยคำว่าแล้วคุณคิดอย่างไรบ้างล่ะผมชอบใช้ประโยคนี้มากนะครับและแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยมันคือการเปิดพื้นที่ไอ้ฝ่ายได้พูดคุณผู้ฟังกำลังพูดเรื่องอะไรสักเรื่องแล้วเมื่อถึงเวลาที่คุณพูดจบปิดท้ายด้วยคำว่าแล้วคุณคิดเห็นอย่างไรบ้างล่ะวิธีนี้ครับจะทำให้ผู้คนชื่นชอบท่านครับและถ้าคุณผู้ฟังได้ลองทำดูท่านจะเป็นคนตอบได้ว่าสิ่งที่ผมพูดเกินจริงหรือไม่จบครับเรื่องขององค์ประกอบตัวที่1การตั้งคำถามองค์ประกอบตัวที่2ในการตั้งคำถามเพื่อพิชิตใจคนครับ connect before content ครับเชื่อมโยงกับเขาสารสัมพันธ์ก่อนที่จะเขาเรียกว่าเข้าสู่เนื้อหาเวลาเราจะพูดคุยอะไรจริงจังนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณผู้ฟังจะประชุมก่อนที่จะประชุมควรจะสารสัมพันธ์ก่อนคุยเล่นนั่นแหละครับบางท่านก็อาจจะเรียกว่า small talk แต่จริงๆมันมีความลึกซึ้งกว่านั้นครับก่อนที่จะพิชิตใจผู้อื่นท่านจะต้องสารสัมพันธ์กับอีกฝ่ายหรือทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจและวิธีนั้นจะบอกว่าไม่ยากและก็ไม่ง่ายการฟังครับทุกท่านครับปัญหาของมนุษย์ปัญหาของความสัมพันธ์เกิดขึ้นจากการที่เราไม่ได้ฟังกันจริงๆครับปัญหาในที่ทำงานก็รวมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับคุณผู้ฟังยังจำโมเมนต์ที่อยู่กับความสัมพันธ์เป็นกลุ่มแล้วทุกคนต่างแย่งกันพูดเมื่อท่านมองไปรอบๆไม่มีใครฟังกันเลยจนสุดท้ายการพูดที่มากเกินไปมันกลับไปทำลายความสัมพันธ์โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวมีแค่การฟังครับที่จะเอาชนะมิตรไมตรีหรือเอาชนะอีโก้ของคนได้การพูดอย่างเดียวทำไม่ได้ครับเพราะการที่เราจะตั้งคำถามที่ดีได้เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าอีกฝ่ายต้องการหรือไม่ต้องการอะไรและเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราฟังครับผมขอให้คุณผู้ฟังลองทำ challenge กับตัวเองนะครับคนใกล้ตัวของท่านเพื่อนของท่านเวลาฟังลองฟังโดยที่ไม่ต้องคิดคำตอบในหัวได้หรือไม่หรือฟังโดยที่ไม่ต้องคิดต่อว่าเมื่อเขาพูดจบเราจะพูดอะไรเมื่อใดก็ตามนะครับที่เรามีคำตอบหรือสิ่งที่จะพูดในระหว่างที่อีกฝ่ายกำลังพูดอยู่
นั่นคือเราไม่ได้ฟังครับเราแค่ได้ยินแต่การฟังครับมันไม่ใช่เพียงแค่การได้ยินครับมันคือการสังเกตโทนเสียงสังเกตสีหน้าสังเกตบุคลิกผมจะให้คุณผู้ฟังลองทำครับดูผมในตอนนี้ก็ได้ครับบางทีครับก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะพูดเรื่องของการฟังท่านอาจจะฟังเพียงแค่คำพูดของผมฟังแค่เนื้อหาของผมแต่ถ้าลองฟังให้มันลึกกว่านั้นครับจริงๆก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังไม่ได้ฟังด้วยครับท่านแค่ได้ยินแต่ทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังลองฟังน้ำเสียงของผมครับน้ำเสียงของผมในตอนนี้หากจำได้ครับน้ำเสียงหากมีอยู่2ประเภทตอนนี้ผมกำลังใช้โทนเสียงแบบไหนและเหตุผลอะไรบางช่วงจังหวะผมถึงใช้สปีดที่เร็วและบางช่วงจังหวะผมถึงใช้สปีดที่มันช้าสิ่งเหล่านี้มีความหมายอะไรต่อเนื้อหาที่ผมกำลังสื่ออยู่หรือไม่ถ้าท่านลองฟังดูดีๆท่านจะได้คำตอบครับทีนี้ครับคุณผู้ฟังเริ่มฟังในระดับน้ำเสียงแล้วนะครับต่อไปผมจะให้คุณผู้ฟังลองฟังในระดับบุคลิกภาพครับ intention นอกจากน้ำเสียงนอกจากสารที่ผมกำลังสื่อออกไปกับท่านสีหน้าแววตาของผมในตอนนี้เป็นอย่างไรครับบางทีวันนี้อาจจะเป็นวันที่ดีหรือไม่ดีของผมก็ได้ภาษากายของผมกำลังจะบอกอะไรกับท่านได้บ้างครับความรู้สึกของผมตอนนี้กำลังจริงจังจดจ่อหรือว่ากำลังฟุ้งซ่านอยู่ยินดีด้วยครับทุกท่านได้ค้นพบการฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือการฟังครับและถ้าท่านฟังคนแบบนี้ได้เขาจะชื่นชอบท่านครับและผมเชื่อว่าในชีวิตของเราจะมีไม่กี่คนที่เวลาเราพูดอะไรแล้วเขาไม่ขัดบางทีเรานับนิ้วมือเดียวได้เลยมีน้อยมากถูกต้องไหมครับจงฟังครับผู้ที่พูดเยอะยิ่งเขาพูดมากเขาจะยิ่งดูธรรมดามากขึ้นเท่านั้นและหลายครั้งเมื่อมนุษย์ใช้ปากและลิ้นพูดมากเกินไปเขาอาจจะพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมาขอแวะ The Laws of Human Nature นะครับของคุณโรเบิร์ตกรีนเรามาดูข้อต่อไปครับในการที่เราจะสารสัมพันธ์กับคนหรือพิชิตใจคนเราตั้งคำถามเป็นเรา connect คนเป็นเราฟังเขาเป็นกับตัวที่3ก็คือคำว่า rapport หรือ rapport ครับถ้าคุณผู้ฟังศึกษาจิตวิทยามนุษย์นะครับท่านจะได้ยินคำนี้บ่อยๆ rapport คืออะไร rapport คือการแสดงความคล้ายคลึงหรือหาสิ่งที่เหมือนกับอีกฝ่ายมันคือวิธีฟังและก็เปิดใจคนในเวลาเดียวกันในสมองของมนุษย์นะครับขออนุญาตแวะในเรื่องของ neuroscience แป๊บหนึ่งครับสมองมนุษย์จะมีสิ่งหนึ่งที่ชื่อว่า mirror neuron มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเห็นใครบางคนมีอะไรหรือทำอะไรบางอย่างคล้ายคลึงกับเราเราจะรู้สึกปลอดภัยหรือ secure นั่นเองซึ่งมันอยู่ในสมองของเราครับมันเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมท่านนึกภาพไม่ออกคุณผู้ฟังยังจำตอนที่ตัวเองไปคุยกับเด็กตัวเล็กๆได้ไหมครับและเราเผลอทำเสียงคล้ายๆกับเขาหรือบางทีเราอาจจะพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่มันนุ่มลงมากๆเลยเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ตั้งแต่สัญชาตญาณแล้วว่าการสร้างความคล้ายคลึงมันคือการสร้างความสนิทสนมระหว่างมนุษย์เช่นเดียวกันสิ่งนี้คือการ rapport ครับงั้นเดี๋ยวผมจะเอาวิชาที่ผมมักจะเอาไปใช้ให้คุณผู้ฟังคิดภาพตามนะครับในการประชุมทางธุรกิจแน่นอนครับบางครั้งเราก็ไม่สามารถถ่ายได้ว่าคนในที่อย่างนั้นจะแต่งตัวอย่างไรจะมีสถานที่แบบไหนแต่หนึ่งในเทคนิคที่ผมใช้คือผมจะใส่สูทไปและถ้าในที่ประชุมคนในที่ประชุมนั้นใส่แค่เสื้อเชิ้ตผมก็จะแค่ถอดสูทแล้วก็พับแขนเสื้อเพื่ออะไรครับเพื่อแรปพอกับเขาทีนี้ทุกท่านรู้ความลับผมกันหมดเลยแต่มันอาจจะทำให้คุณผู้ฟังชีวิตดีขึ้นงั้นผมยอมบอกแล้วกันนะครับอันนี้คือการแรปพอคนครับน้ำเสียงหนึ่งในรูปแบบการแรปพอไม่ต้องเป็นแค่ภายนอกก็ได้ครับโทนเสียงสมมุติคุณผู้ฟังไปคุยกับใครก็ตามและเขาพูดเสียงต่ำและก็ช้า
ทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังก็ลองทำเสียงตัวเองให้ต่ำลงแล้วก็พูดให้ช้าลงเพื่อแรปพอหรือถ้าเขาเป็นคนพูดเร็วก็ทำสปีดให้มันใกล้เคียงกับเขาและสิ่งนี้ครับจะทำให้อีกฝ่ายชื่นชอบท่านและเขาไม่รู้ตัวเลยว่าท่านได้ใช้อะไรไปมันทรงพลังมากนะครับมันอาจจะเป็นแค่ว่าเราทำตัวให้เหมือนเขาเรานั่งท่าเดียวกับเขาเราเรียนแบบบุคลิกเขาแต่จริงๆมันลึกกว่านั้นครับการเรียนแบบบุคลิกใครๆก็ทำได้ครับและบางครั้งเรามักจะทำพลาดด้วยแต่การเรียนแบบน้ำเสียงการเรียนแบบแนวความคิดการเรียนแบบความเชื่อของเขาการยอมรับตัวตนของเขาคือการแรปพอทั้งสิ้นครับมันคือศิลปะเห็นไหมครับแม้แต่การตั้งคำถามการฟังคอนเนคคนการหาจุดเชื่อมโยงหาจุดคล้ายคลึงกับเขาคือศาสตร์การพิชิตใจคนและตัวสุดท้ายครับ capture หรือ recapture ครับสมมติคุณผู้ฟังพูดคุยกับใครสักคนท่านตั้งคำถามท่านฟังเขาท่านมีบุคลิกกิริยาที่คล้ายคลึงกับเขาเพื่อสานสัมพันธ์ตัวนี้คือตัวที่จะกำหนดเลยว่าท่านได้ฟังคนคนนั้นจริงๆหรือไม่การทวนในสิ่งที่อีกฝ่ายพูดครับยกตัวอย่างนะครับสมมติคุณผู้ฟังมาพูดเรื่องอะไรกับผมก็ตามแล้วมาปรึกษาปัญหาชีวิตถ้าผมฟังจริงๆผมจะทวนครับสิ่งนี้เรียกกันว่า recapture สิ่งที่คุณเล่ามาเมื่อกี้คุณรู้สึกกลัวรู้สึกอึดอัดผมเข้าใจถูกไหมครับนี่คือการ recapture ครับหรือถ้าง่ายๆเลยก็คือผมทวนสิ่งที่คุณผู้ฟังพูดมาตั้งแต่ต้นหรือทวนในประโยคสุดท้ายที่คุณผู้ฟังพูดสิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราฟังเขาจริงๆครับจบครับนี่คือศาสตร์และศิลปะแห่งการพิชิตใจคนนะครับซึ่งผมเองก็เอาแค่ส่วนพื้นฐานมาให้คุณผู้ฟังเพราะมันยังมีเนื้อหาที่ลึกกว่านี้มากและวิชาทั้งหมดนี้ครับไม่ใช่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกแต่เป็นสิ่งที่ทางคุณโอมารินได้สอนผมมานะครับในคอร์ส PPC ซึ่งผมมีโอกาสได้ไปเรียนก่อนหน้านี้ผมจะไม่ได้พูดเชิงการขายนะครับแต่ตัวผมได้ไปเรียนศาสตร์การโค้ชคนและการโค้ชก็คือการยกระดับศักยภาพของทั้งตัวผู้อื่นและตัวเราเองแล้วการตั้งคำถามนี่แหละครับคือใบเบิกทางหรือกุญแจสำคัญเลยในการเอาชนะศักยภาพคนครับหรือยกระดับเพดานของคนและคุณผู้ฟังเห็นแล้วว่าแม้แต่การสานสัมพันธ์กับคนศิลปะการตั้งคำถามการฟังการหาจุดร่วมแล้วก็การทวนสิ่งที่อีกฝ่ายพูดมันคือศิลปะชั้นยอดและมันเรียบง่ายมากถูกต้องไหมครับและถ้าคุณผู้ฟังเห็นแล้วว่าพลังการตั้งคำถามมันทรงพลังขนาดไหนแล้วต้องการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สามารถทำให้คุณผู้ฟังผลักดันทักษะนี้ได้รวมไปถึงได้ลงมือทำจริงๆมันจะไม่ใช่เรื่องแค่การตั้งคำถามแล้วครับมันคือการยกระดับชีวิตของท่านรายละเอียดทั้งหมดนะครับสามารถติดต่อได้ทาง Live Editor เลยเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างเพราะสุดท้ายแล้วครับถึงแม้ว่าผมจะอ่านหนังสือเป็นร้อยเป็นพันเล่มแต่ผมเองก็ยังต้องมีครูหรือมีคนคอยชี้แนะเพราะการมีครูครับมันจะทำให้เรามองเห็นข้อบกพร่องแล้วก็จุดที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้นั่นเองทีนี้เรามาดูเฟสที่3ครับคำถามที่ดีและคำถามที่ไม่ดีเรารู้พลังแห่งการตั้งคำถามเรารู้วิธีถามเพื่อพิชิตใจคนเรารู้วิธีการวางตัวในพาร์ทนี้เรียบง่ายครับแล้วคำถามแบบไหนเป็นคำถามที่ดีหรือคำถามที่ไม่ดีตรงนี้จะแบ่งแยกได้ชัดเจนครับการตั้งคำถามที่ไม่ดีนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าจุดประสงค์ในการตั้งคำถามเหล่านี้คือการถามเพื่อสร้างโอกาสและสร้างมิตรไมตรีหรือสานสัมพันธ์คำถามที่ไม่ดีประเภทแรกๆก็คือต้องการคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนหรือคำถามปลายปิดครับคุณชอบสิ่งนี้หรือไม่คุณต้องการสิ่งนี้ใช่หรือไม่เพราะต้องบอกอีกครั้งครับจุดประสงค์ในการตั้งคำถามเพื่อที่จะมองเห็นโอกาสแล้วก็สานสัมพันธ์คำถามปลายปิดจะทำหน้าที่นี้ได้ไม่ดีครับแต่การถามเพื่อที่ต้องการคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนบางครั้งมันก็จำเป็นในบางบริบทนั่นเองแต่ไม่ใช่ทุกบริบทครับและหลายครั้งเรามักจะไปตั้งคำถามปลายปิดกับเรื่องที่มันไม่ได้มีแค่คำตอบเดียวคำถามไม่ดีประเภทที่2ต้องการให้ช่วยแนะนำสิ่งดีๆโดยที่ไม่ได้บอกข้อมูลอื่นๆเลยยกตัวอย่างเช่นหากคุณผู้ฟังต้องการคำแนะนำบางอย่างหรือปรึกษาบางเรื่องการตั้งคำถามที่ดีจะเป็นแบบนี้ครับ
ผมมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้และมีความต้องการในเรื่องนี้อีกทั้งยังสนใจในเรื่องนี้ด้วยพอจะแนะนำสิ่งที่เหมาะกับเป้าหมายนี้ได้หรือไม่ครับแต่ถ้าเป็นคำถามที่ไม่ดีครับต้องการสิ่งนี้แนะนำหน่อยสิคนจะตอบไม่ค่อยได้ครับเพราะมันหนักใจนั่นเองดังนั้นสิ่งนี้จะสะท้อนความฉลาดของท่านได้นะครับพยายามอย่าขอให้คนช่วยแนะนำสิ่งดีๆโดยไม่อธิบายรายละเอียดที่ชัดเจนแต่ถ้าเป็นการคุยเล่นอันนี้ก็อาจจะได้ครับคำถามไม่ดีประเภทที่3เป็นคำถามเพื่อที่จะต้องการให้อีกฝ่ายเห็นด้วยประมาณว่าถามเพื่อให้อีกฝ่ายตอบในสิ่งที่เราอยากได้ยินนั่นเองอันนี้คือคำถามที่ไม่ดีครับเพราะมันจะเป็นการบดบังทัศนคติหรือบดบังโอกาสของเราอีกทั้งจะยังเป็นการเติมอีโก้ของเราอีกข้อต่อไปครับคำถามประเภทของการคาดคั้นหรือพยายามกดดันผู้อื่นอันนี้ก็เป็นคำถามที่ไม่ดีครับนอกจากจะไม่อยากทำให้คนอื่นตอบแล้วเขายังจะรู้สึกแย่กับเราด้วยคำถามที่กดดันเป็นแบบไหนครับแนะนำให้ดูรายการที่เขาพิชธุรกิจกันแล้วคำถามยากๆมันจะลอยมาอันนั้นเป็นคำถามประเภทกดดันครับซึ่งถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรใช้ครับคำถามประเภทสุดท้ายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ก็คือคำถามที่ไม่ดีครับการให้เลือกสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างใดอย่างหนึ่งมันคือการปิดโอกาสที่จะได้คิดนั่นเองต่อไปเราจะมาดูคำถามที่ดีกันครับหากคุณผู้ฟังอยากจะยกระดับศิลปะการตั้งคำถามของตัวเองเอาสูตรเหล่านี้ไปใช้ข้อที่1คำถามที่ช่วยเปลี่ยนบรรยากาศครับคุณผู้ฟังเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับว่าวันนี้มีเรื่องอะไรดีๆบ้างผมอยากรู้มากเลยเปลี่ยนบรรยากาศไหมครับรอบๆตัวคุณผู้ฟังตอนนี้มีอะไรที่พอจะขอบคุณได้บ้างครับที่ยังมีมันอยู่พอจะบอกผมได้ไหมครับเปลี่ยนบรรยากาศไหมครับนี่คือคำถามที่ดีครับช่วยเปลี่ยนบรรยากาศคำถามที่ดีประเภทที่2ถามในสิ่งที่เขาชอบประโยคคลาสสิกของคุณเดลคาร์เนกีครับเมื่อไรก็ตามที่เราให้ผู้อื่นพูดในสิ่งที่เขาชอบเขาจะพูดคุยกับเราและเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคู่สนทนาที่ยอดเยี่ยมยิ่งนักถึงแม้เราจะไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยก็ตามนี่คือ how to win friends and influence people ครับวิธีชนะมิตรและจูงใจคนคำถามที่ดีประเภทที่3ถามเรื่องราวหรือประสบการณ์อะไรก็ตามให้อีกฝ่ายได้เล่าคุณพอจะเล่าเรื่องนี้ได้ไหมครับที่คุณไปเที่ยวที่นั่นที่นี่มาเล่าให้ผมฟังหน่อยสิเห็นไหมครับผมเริ่มเอาศิลปะมาใช้แล้วนะครับเล่าให้ผมฟังหน่อยสิและตัวสุดท้ายครับถามให้อีกฝ่ายได้กลับมาตระหนักรู้ตอนนี้รู้สึกอย่างไรอยู่บ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิคุณผู้ฟังครับในเชิงจิตวิทยามนุษย์เมื่อคุณไปถามใครสักคนว่าตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่หรือคิดอะไรอยู่เขาจะเริ่มกลับมาตระหนักรู้ในตัวเองครับลองเอาไปใช้ดูครับทิปส์เล็กๆน้อยๆครับยิ่งเราอยากรู้เรื่องอีกฝ่ายมากเท่าไหร่เราจะยิ่งดูเป็นคนที่มี energy หรือกระตือรือร้นมากขึ้นเท่านั้นและความกระตือรือร้นนี้จะเป็นเสน่ห์ให้กับตัวท่านครับคุณผู้ฟังอยากที่จะสานสัมพันธ์กับคนและเขาชื่นชอบพร้อมทั้งเคารพท่านไหมครับแน่นอนอยากใช่ไหมครับคุณเลออนตั้งคำถามอะไรครับเนี่ยความจริงก็คือยิ่งเราสนใจผู้อื่นมากเท่าไหร่เราจะยิ่งเป็นคนที่ดูกระตือรือร้นมากขึ้นเท่านั้นและท่านก็จะได้ใจผู้อื่นโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยกับตัวที่2ครับคนที่ดูฉลาดคือคนที่ตั้งคำถามเป็นครับและตอนนี้ทุกท่านได้รู้วิชานี้แล้วครับพลังแห่งการตั้งคำถามและเช่นเคยครับทั้งหมดนี้คือวิชาที่ผมส่งมอบไปกับคุณผู้ฟังเพราะหากผู้คนเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามซึ่งกันและกันฟังซึ่งกันและกันและยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกันโลกจะน่าอยู่ขนาดไหนทุกท่านลองคิดดูสิครับและทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าพลังแห่งการตั้งคำถามครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งเข้มข้นกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ครับในที่อย่างนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำรากฎทองคำและจิตวิทยามนุษย์ต้องยอมรับจริงๆครับว่าบางศาสตร์มันมีความดาร์กมาก
คือวันก่อนผมมีโอกาสได้ไปคุยกับท่านผู้ฟังนะครับจะมีพรีเมียมคอนเทนต์อยู่บางตัวครับที่เมื่อถ้าท่านรู้แล้วท่านจะกลายเป็นคนที่น่ากลัวมันคือจิตวิทยาเบื้องลึกหรือด้านมืดของมนุษย์แล้วด้วยความที่มันมีความดาร์กอยู่นี่เองผมเลยไม่สามารถนำมาเผยแพร่ออกสื่อสาธารณะได้นะครับเลยขออนุญาตทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์เพื่อที่จะได้คัดกรองท่านผู้ฟังที่มีคุณภาพและผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังผมอยู่ผ่านมาตรฐานนั้นทั้งหมดครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอย YouTube แล้วก็เลือกพรีเมียมคอนเทนต์ตั้งแต่วันนี้ได้เลยครับเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกันและสุดท้ายครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูสิงขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับอิสรภาพจากการเรียนรู้จะทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire สำหรับคอร์สนี้ครับเราจะจัด2รอบละ2วันรอบแรกครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส1:09 น.ครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ